พี่แอดนี่เก่งจริงผมยอมรับแบบนี้ปล่อยนะต้องให้ที่เป็นปล่อยเนี่ยอันนี้11เอาแมสขึ้น
แล้วของแปดของแท้เนี่ยใครมีของสั่งไหม Bây giờ còn muốn ngồi đến อิ่มแล้ว rồi เขาจะปั่น